อยากเข้าลงทุนในกลุ่ม ZHD ตอนนี้มันจะจ่ายปันผลระดับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ถ้าเข้าลงทุนจริงจะมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจอยู่บ้างคลิปนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังรายละเอียดคลิปในวันนี้กันนะก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง One Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันใต้ช่วงนี้พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและผมก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะที่ติดตามช่อง One Happiness Investor ช่องนี้มาโดยตลอดแล้วคุณก็เข้ามาเรียนรู้ครับกับของรางวัลที่ผมเพิ่งมอบให้ในกลุ่มรอดหรือร่วงทำแค่นี้รู้เรื่องนะครับซึ่งคลาสนั้นเราก็สอนกันไปจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าใครนะที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้เนาะคุณไม่ได้สะดวกที่เข้ามาเรียนกับผมในช่วงที่ผมให้ของรางวัลกันนะครับคุณสามารถนะครับสมัครเข้าไปเป็น membership นะครับที่ห้องเรียนวงในได้ด้วยเช่นเดียวกันผ่าน QR code ด้านบนเลยนะครับผมซึ่งในห้องเรียนวงในเราจะมีแชร์นะครับมุมมองในด้านการเงินการลงทุนไปจนถึงการคัดหุ้นในแต่ละรอบด้วยเช่นเดียวกันนะแม้กระทั่งคลาสที่ผมเพิ่งสอนจบไปในรอดหรือร่วงนะเราก็จะมีแปะบันทึกไว้ในนั้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าสนใจสามารถสมัครเข้าไปที่ QR code ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณอยากจะเข้าเรียนรู้กันแบบสดๆเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยผมมีทำกลุ่มลับนะที่มีชื่อว่าช่องลับนักลงทุนนะซึ่งช่องลับนักลงทุนเนี่ยเราจะได้พบเจอกันสดๆผ่านช่องทางซูมนะแล้วคุณก็จะได้เรียนรู้กันแบบเอ็กซ์ตรีมเลยถามตอบกันสดๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางการเงินการลงทุนไปจนถึงการคัดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าอยากเจอกันสดๆนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทางไลน์เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าช่องลับนะครับผมซึ่งผมก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นที่ผมจะมาพูดถึงเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของ ZHD หรือว่า High Dividend นั่นเองนะคือเป็นกลุ่มหุ้นที่จ่ายปันผลสูงนะครับซึ่งใครต่อใครหลายคนคุณอาจจะไม่ได้สนใจหุ้นตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าในปี2566ที่ผ่านมาถ้าใครลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าคุณก็จะเจ็บตัวน้อยหน่อยถ้าเทียบกับคนส่วนใหญ่นั่นเองนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณตัดสินใจลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ปันผลที่มันควรจะได้รับจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ในขณะเดียวกันครับมันจะมีหุ้นตัวไหนที่ดูน่าสนใจในกลุ่ม ZHD ตรงนี้บ้างเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือหุ้นรายตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอยากแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยโอเคมาถึงเริ่มต้นคุณเข้าไปที่เว็บไซต์ siamchart.com นะพอเข้ามาที่ siamchart.com ก็มาที่ stock list ตรงนี้ได้เลยนะจากนั้นครับให้คุณมาที่มุมด้านขวาบนตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกกลุ่มของหุ้นนะเป็น ZHD นะครับตรงนี้เลยนะครับพอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับคุณก็แค่ใส่ condition ข้างบนตรงนี้เข้าไปนะว่าอย่างไรแต่ในที่นี้ผมขออนุญาตไม่ใส่นะเพราะว่าหุ้นตอนนี้จะมีหุ้นอยู่30ตัวนะที่เรียงอยู่ในกลุ่ม ZHD แต่ผมอยากรู้ถ้าวันนี้เนี่ยสมมุตินะผมมีเงินก้อนอยู่ก้อนหนึ่งแล้วผมไม่คิดอะไรเลยลงทุนใน ZHD ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยวันนี้ผมจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่คุณก็สามารถมาดูได้เลยครับนี่คือผลตอบแทนที่เกิดขึ้นถ้าวันนี้คุณเข้าลงทุนแล้วบริษัทยังรักษาระดับผลตอบแทนในส่วนของกำไรออกมาเกิดขึ้นได้เนาะแน่นอนที่สุดครับคุณจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 5% โดยเฉลี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะอันนี้เราไม่นับในส่วนของ capital gain นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าใครนะคุณอยากจะเลือกหุ้นนะครับนี่เรียกว่าเฮ้ยตัวไหนจ่ายปันผลที่สุดในกลุ่มนี้ก็จะเห็นว่าหุ้นตัวที่จ่ายปันผล3อันดับแรกที่สูงที่สุดก็จะมี Origin นะครับ LH Land and House แล้วก็ Tisco นั่นเองนะแต่ถ้าใครบอกเฮ้ยฉันอยากเอาตัวกลุ่มในกลุ่มนี้ที่เน้นแบบความแข็งแกร่งไว้ก่อนคุณอาจจะมาดูที่ Market Cap ก็ได้ก็จะเห็นว่ามันจะถูกเรียงตามปตท Advance PTT EP 3ตัวนี้ลักษณะแบบนี้สมมุตินะผมตัดสินใจว่าเฮ้ยผมจะลงทุนนะครับแต่ผมอยากได้หุ้นที่เรียกได้ว่า PE ต่ำแล้วก็ ROE เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็มาคลิกที่ Magic 1ตรงนี้เลยครับพอคลิก Magic 1ปุ๊บคุณจะเห็นว่าตอนนี้มันเรียงตาม PE นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ROE ตอนนี้ก็สูง
ตอนนี้มันกำลังเรียงจากมากไปน้อยให้คุณคลิกอีกทีหนึ่งครับนี่ครับคุณก็จะได้แล้วครับ PE เรียงตัวต่ำๆนะครับ ROE ที่สูงนะครับสมมติเราตัดสินใจครับเลือกหุ้น3ตัวตรงนี้ออกมาแล้วกันนะว่ามันจะมีหุ้นอะไรบ้างก็ตัวแรกที่เราจะเลือกก็คือ Origin นะครับก็คือเป็น PTT EP เนาะ 9.29% ปันผลนะถ้าเขายังคงรักษาระดับกำไรของบริษัทได้ตัวที่2คือ AP ครับซึ่ง AP เนี่ยก็เห็นว่าตอนนี้ PE อยู่ที่5เท่านั้นเองถือว่าค่อนข้างถูกนะปันผลอยู่ประมาณ 6% นะ PTT EP คืออันดับ3แต่ด้วยความที่มันเป็นหุ้นที่เรียกได้ว่าอยู่ในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปกันแล้วกันโดยเฉพาะยิ่งมือใหม่เราไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้และตัวสุดท้ายคือสุภไลนั่นเองครับคือเอาอันดับ4ขึ้นมาแทนนะครับซึ่ง PE ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ6เท่านะครับแล้วก็ ROE ของเขา 13% ตอนนี้จะเห็นว่าหุ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็น3ตัวที่อยู่ในกลุ่มอสังหาเลยเนาะซึ่งแน่นอนที่สุดครับพอคุณดูตรงนี้ปุ๊บคุณก็รู้สึกว่าPE ในกลุ่มอสังหาตอนนี้ตัวที่ต่ำที่สุดกลายเป็น Origin ซึ่งก็แปลว่า Origin เนี่ยมันก็น่าจะถูกอยู่เช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันถ้าคุณมาดู ROE นะครับก็คืออัตราส่วนผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นก็จะเห็นว่าตัว Origin ตอนนี้สูงที่สุดเลยนะครับในบรรดา3ตัวที่เราคุยกัน Yield ครับ Origin ก็สูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันคือ 9% เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เราพูดถึงกันจริงๆผมอยากจะเอาทั้ง Origin AP แล้วก็สุดอะไรมาดูแต่ด้วยความที่พอมันอยู่ในกลุ่มอสังหาทั้ง3ตัวเลยเพราะฉะนั้นผมจะพูดแค่ตัวเดียวเลยนะครับนั่นคือเรามาดูกันในส่วนของหุ้น Origin กันเลยนะครับโดยถ้าเรามาดูในส่วนของหุ้น Origin ครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่างบไตรมาส4ของเขายังไม่ออกมาเนาะซึ่งแน่นอนที่สุดครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรายได้9เดือนของเขาออกมาที่ประมาณ 11,000 ล้านผมตีเลขกลมๆสักประมาณ 4,000 ล้านต่อไตรมาสแล้วกันเนาะขออนุญาตปัดเศษขึ้นไปแล้วกันนะแสดงว่าเต็มที่เนี่ยปีนี้เขาน่าจะมีรายได้สักประมาณ 15,000 ถึง 16,000 ล้านเนาะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถ้าเขาสามารถทำได้ก็ต้องไปติดตามผลกันต่อไปนะในขณะที่กำไรสุทธิของเขาตีเลขกลมๆไปประมาณ 2,700 ล้านในช่วง3ไตรมาส1ไตรมาสก็สัก900 ล้านผมก็คิดว่าบริษัทนี้อาจจะทำกำไรได้ประมาณ 3,500 ล้านอันนี้ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าและแน่นอนครับถ้าเขาสามารถทำได้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นั่นคือปันผลระดับ 9% ก็จะโผล่ออกมาให้คุณได้เห็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อดใจรอและใจเย็นๆกันให้ดีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปดูในส่วนของพื้นฐานหุ้นคุณก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยแบบมีประเด็นอะไรที่น่ากังวลขนาดนั้นแต่แน่นอนครับจังหวะในการเข้าซื้อเนี่ยถ้าคุณสังเกตนะตอนนี้ผมเปิดทั้งส่วนของ CDC Action Zone นะครับแล้วก็ส่วนของ Indicator RSI ขึ้นมาด้วยนะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับถ้าคุณสามารถเข้าซื้อหุ้น Origin นะครับสมมุติพื้นฐานจังหวะตอนนั้นมันดีแล้วคุณเห็นจุดของ CDC Action Zone เนี่ยเป็นสีเขียวนั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะทำกำไรมีอยู่อย่างแน่นอนนะครับจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนกราฟวีคเพิ่มเติมด้วยเพราะตอนนี้กราฟมันเนี่ยมันกำลังเข้าแดนโอเวอร์โซลเนาะแล้วก็จุดแดงของ CDC เพิ่งขึ้นมาเป็นผมจะรอสักพักหนึ่งก่อนไม่ต้องรีบร้อนให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อนอันดับแรกคือคุณรองบไตรมาส4โผล่มาก่อนก็ได้นะครับอันดับที่2คือรอให้แบบภาพรวมของมันเริ่มนิ่งก่อนไปถึงจุดต่ำสุดก่อนแล้วตอนนั้นค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายนะครับถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของกราฟวีคกันคุณจะเห็นอะไรบ้างมาดูง่ายๆเลยครับหุ้น Origin นี่เล่นง่ายมากๆครับทุกคนถ้าคุณไม่ได้ซื้อตาม CDC Action Zone ก็ได้นะคุณอาจจะซื้อตามจังหวะสัญญาณ RSI ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าถ้าคุณซื้อตามจังหวะสัญญาณ RSI เนี่ยคุณจะได้เปรียบจริงหรือเปล่าอันดับแรกครับถ้าคุณซื้อตามจังหวะของ RSI เนี่ยตอนที่ RSI เนี่ยมันโอเวอร์โซลใช่ป่ะนี่ครับสมมุติคุณเข้าจังหวะตรงนี้ RSI เริ่มสั่นขึ้นปุ๊บคุณทำการเข้าซื้อที่จุดนี้นะคุณจะเห็นว่า CDC มาตรงนี้คุณอาจจะเข้าซื้อเพิ่มไปอีกไม้หนึ่งก็เป็นไปได้แสดงว่าอันนี้คุณอาจจะได้เข้า2ไม้เผื่อเข้าไปเลยเนาะซึ่งถ้าเกิดคุณเข้าไปผมนับที่ไม้แรกไปเลยแล้วกันนะจากจุดที่ต่ำที่สุดบางคนบอกเฮ้ยถ้าเกิดเราจะขายเนี่ยเราต้องไปขายตอน CDC เป็นสีแดงก็ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณขาย CDC ตอนสีแดงคุณจะได้กำไรไม้นี้363%แต่บางคนบอกฉันไม่ได้ขายตอน CDC เป็นสีแดงฉันอาจจะไปขายตอนที่ RSI ตรงนี้ครับมันเกิดการแสดงภาพของ bearish divergence นั่นเองครับนี่ครับพอคุณเห็น bearish divergence ของ RSI เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ครับพอมันตัดลงเมื่อไหร่ปั๊บนี่ครับ RSI ตรงนี้ตัดลงปุ๊บคุณตัดสินใจขายตรงนี้เลยก็เป็นไปได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณขายตรงนี้เนี่ยตะกี้363%คุณจะได้กำไรไม้นี้447%นั่นเองนะในขณะเดียวกันบางคนบอกงั้นรอ RSI ก่อนบางคนบอกเข้า CDC ตรงนี้ไม้นี้คุณจะไม่ได้กำไรนึกออกไหมเพราะเจอสัญญาณหรอกแต่แน่นอนครับถ้าคุณเข้า RSI ตรงนี้แล้วรอมันปัดขึ้นครับจะเกิดอะไรขึ้นง่ายๆแค่นี้เลยครับทุกคนลองดูนะนี่ครับ RSI oversold ตรงนี้เนาะแล้วก็มีการเริ่มปัดขึ้นแถวๆนี้แล้วคุณมาเข้าซื้อแถวๆนี้แล้วกัน
นะครับคุณก็จะพบเจอนะครับว่าตรงนี้ RSI ขึ้นสู่ยอดแล้วก็เกิดการตัดลงนะครับโดยการตัดลงตรงนี้เกิดแพทเทิร์นของ bearish engulfing ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งพอเจอ bearish engulfing คุณก็ขายแท่งถัดไปตรงนี้ไม้นี้ยังได้กำไรทั้ง 23% โผล่มาแบบขำๆเลยนะครับในขณะเดียวกันครับบางคนบอกโอ้โหอันนี้ก็ดีเนาะหรือถ้าคุณไปขายตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าก็ยังมีกำไรปะตอนที่ CDC เป็นสีแดงก็ยังมีกำไรนะแต่กำไรจะเหลือแค่ 4% เท่านั้นเองก็ต้องลองไปตัดสินใจว่าคุณจะเล่นกลยุทธ์วิธีแบบไหนหรือบางคนบอกอ่ะจังหวะนี้ RSI oversold นะครับแล้วคุณก็รอครับเกิดการตัดขึ้นสัญญาณ RSI ตรงนี้แล้วก็เข้าซื้อตรงนี้ได้เลยนะพอเข้าซื้อปุ๊บตรงนี้ CDC เป็นสีเขียวคุณก็เข้าซื้อแท่งถัดไปเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะแล้วถามว่าจะไปตัดสินใจขายเมื่อไหร่ง่ายๆเลยครับคุณก็จะรอตอน CDC เป็นสีแดงก็ได้นี่ครับจุดนี้ครับ CDC เป็นสีแดงที่จุดๆนี้นะครับซึ่งพอเป็นจุดสีแดงที่จุดๆนี้คุณก็จะได้ขายที่บริเวณตรงนี้นั่นเองซึ่งพอขายบริเวณตรงนี้ไม้นี้คุณได้กำไร 120%นะครับแต่บางคนบอกเฮ้ยฉันไม่เอาดีกว่าฉันไม่ได้อยากจะขายตรงนี้แต่ฉันอยากขายตอนที่มันโชว์สัญญาณครับเกิดเป็น bearish divergence เกิดขึ้นอีกแล้วครับบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งคุณก็จะเห็นสัญญาณตรงนี้ครับ bearish divergence โผล่ขึ้นมานั่นเองจากเดิม 120% จะเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับนี่ครับนี่คือจุดที่คุณจะได้ขายออกใบนี้จะกลายเป็นได้กำไรเกือบ 150% กันเลยนะ จากนั้นบางคนบอกนี่ไง RSI เกิดการ oversold อีกแล้วก็ได้ครับถ้าเกิดคุณมองว่าตรงนี้ oversold แล้วก็ดีดขึ้นตรงนี้ก็เข้าซื้อแท่งนี้ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับจากนั้นเนี่ยคุณจะไปเก็บเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะเก็บเพิ่มไม้นี้ก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้ครับ CDC มันเป็นจุดเขียวบริเวณตรงนี้นั่นเองก็เก็บเพิ่มเข้าไปก็เป็นไปได้แล้วก็ไปรอ RSI ครับนี่ครับสัญญาณที่เกิดขึ้นอีกแล้วครับนั่นคือ bearish divergence นะครับบนกราฟ weekตรงนี้นั่นเอง Origin เป็นหุ้นที่เล่นง่ายมากครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณถือมาเรื่อยๆแล้วรอสัญญาณ CDC เป็นสีแดงคุณก็จะได้ขายออกบริเวณตรงนี้ก็จะเห็นว่ากำไร 12% เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปขายตอนที่มันเป็น bearish divergence เนี่ยก็จะเห็นว่าคุณจะได้ขายออกแถวๆนี้จาก 12% ของคุณจะได้กำไรขึ้นมาประมาณ 24% ซึ่งผมก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเราพูดถึงสัญญาณจริงๆเนี่ยเป็นผมก็จะมองภาพว่าแล้วแต่คุณนะถ้าคุณจะเริ่มทยอยเก็บเข้าซื้อก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่อย่าลืมนะครับตอนนี้สัญญาณของ CDC Action Zone เนี่ยมันโชว์ในส่วนที่เรียกได้ว่าเป็น bearish นั่นเองเป็นผมจะลองงบไตรมาสที่ 4 ก่อนนะครับเพราะมีความเป็นไปได้ครับว่างบไตรมาส 4อาจจะออกมาไม่ดีก็เป็นไปได้มันเลยส่งผลให้ราคาหุ้นตรงนี้มันร่วงลงไปรอก่อนนั่นเองครับในขณะเดียวกันกราฟมันตอนนี้มันก็เพิ่งโชว์สัญญาณแบบเพิ่งออกมาเองครับเป็นจุดสีแดงของ CDC ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะครับเพราะมันมีรอบมีจังหวะของมันอยู่แล้วนั่นเองครับแน่นอนครับจากหุ้นกลุ่ม ZHD คุณจะเห็นว่ามันก็มีโอกาสพอสมควรเพราะว่าอย่างตะกี้ Origin เนี่ยถ้าเขาจ่ายปันผลระดับ 9% เกิดขึ้นได้แล้วเมื่อกี้แต่ละไม้ต่ำสุดถึง20 กว่าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าถ้าคุณลงทุนในหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ 20% 100% โผล่ขึ้นมาให้คุณมันมีโอกาสให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าข้อมูลในอดีตไม่สามารถการันตีอนาคตได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องตัดสินใจลงทุนตามกลยุทธ์และเป้าหมายของคุณนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้และชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านกันกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะที่คุณดูคลิปนี้แล้วคุณได้ไอเดียคุณอยากจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะครับก็อย่างที่ได้พูดไปก็ตอนต้นคลิปนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้ผ่านห้องเรียนวงในได้ถ้าคุณแบบไม่ได้อยากจะเจอตัวผมสดๆถามตอบกันสดๆแต่ถ้าใครอยากจะเจอกันตัวเป็นๆสดๆกันช่องทางซูมนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้ที่ห้องลับนักลงทุนนะย้ำนะครับห้องลับนักลงทุนจะเจอกันทางซูมส่วนห้องเรียนวงในคุณสมัครผ่าน QR Code ไปได้เลยนะนั่นคือเรียนผ่าน YouTube ได้เลยนะครับสำหรับ Membership เท่านั้นนะก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่เงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะและการที่คุณมีเงินครับจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้มากขึ้นทำให้คนในครอบครัวคุณหรือคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักมีความสุขได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับอย่าลืมครับรีบจบเรื่องเงินในชีวิตของคุณนะครับผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง What Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม